วัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาสูตรขนมปังนวดมือนะคะอร่อยนะคะและที่สำคัญใช้เตาแก๊สในการทำนะคะบอกเลยว่าอร่อยและนุ่มมากๆค่ะมาพร้อมเทคนิคนะคะการตกแต่งหน้าให้น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งนิ้งอย่างนี้นะคะซึ่งเด็กๆชอบมากๆสำหรับขนมปังเนยสดสูตรนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะเราจะใช้นมอุ่นนะคะ180 กรัมค่ะตามด้วยยีสต์ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะหลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะโดยที่คนนะคะทิ้งไว้10 นาทีนะคะจนหลังจากนั้นนะคะ10 นาทีผ่านไปนะคะยีสต์จะขึ้นในลักษณะอย่างนี้ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกนะคะใส่แป้งขนมปังที่เตรียมไว้โดยที่เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ300 กรัมค่อยๆคนนะคะคนนะคะคนนะคะให้เนื้อขนมปังนะคะซึมของนมเข้าไปนะคะแล้วก็นวดนะคะจนไม่ติดมือนะคะซึ่งใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะหลังจากนั้นพักในอุณหภูมิห้องนะคะ1 ชั่วโมงมาชกไล่ลมกันในลักษณะอย่างนี้นวดต่อค่ะซึ่งทีนี้เราจะมานวดบนท็อปกันนะคะโดยที่เราจะโรยแป้งบนท็อปก่อนนะคะและนวดลงไปเลยค่ะนวดลงไปเลยนะคะนวดจนเนื้อเนียนตามต้องการแล้วตัดแบ่งค่ะโดยที่จะตัดแบ่งอยู่ที่45 กรัมต่อก้อนนะคะหลังจากนั้นแผ่ออกค่ะแผ่ในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะแผ่เลยนะคะหลังจากนั้นใส่เนยค่ะใส่เนยสดลงไปนะคะใส่เนยสดลงไปนะคะแล้วนะคะจัดการนะคะห่อปิดค่ะแล้วคนในลักษณะอย่างนี้นะคะจัดรูปทรงให้ได้เป็นแบบทรงกลมนะแผ่ออกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะตกแต่งเป็นก้อนเมฆนั่นเองเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะทำก้อนเมฆนั่นเองค่ะค่อยๆแต่งทรงนะคะเหมือนก้อนเมฆนะคะค่อยๆแต่งนะคะได้ก้อนเมฆในลักษณะอย่างนี้ก็ทำ1 อันไปแล้วเราก็ทำอันที่2ต่อนะคะทำไปเรื่อยๆนะหลังจากทำก้อนเมฆครบทุกอันแล้วนะคะที่เราต้องการเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะเราก็เริ่มเอานมนะคะทาบนขนมปังนะคะและนะคะระหว่างนี้อย่าลืมนะคะอุ่นเตาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็เอาใส่ในพิมพ์อย่างนี้นะคะแล้วเราไปตั้งบนเตาแก๊สกันนะคะโดยที่เราจะนะคะใส่หม้อก่อนซึ่งหม้อนี้ต้องอุ่นไว้นะคะแล้วเราปรุงด้วยความร้อนต่ำนะคะ30 นาทีนะคะบนเตาแก๊สหลังจากนั้นก็ได้ในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็ตกแต่งค่ะโดยใช้สีนะคะที่เป็นสีผสมอาหารนะคะอันนี้หาซื้อได้ที่ Lazada กับ Shopee นะคะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะตกแต่งตาตามความชอบได้เลยนะจะตกแต่งตายังไงคาวาอิขนาดไหนนะคะตกแต่งไปเลยค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจุดนะคะแก้มสีชมพูนั่นเองค่ะทั้ง2 ข้างค่ะได้แล้วนะคะขนมปังนุ่มๆเนยสดนั่นเองค่ะ